คุณเคยมีประสบการณ์กับการยกโทษหรือไม่คืนนั้นเองมีกลุ่มชายติดอาวุธที่ถือดาบและไม้ตะบองเข้ามาประชิดพวกเขาโดยผู้นำกลุ่มคือยูดาสสาวกที่ทรยศพระเยซูเพื่อแลกกับเงินพวกเขาจับพระเยซูและนำพระองค์ไปหาผู้นำศาสนาในรุ่งเช้าพวกผู้นำศาสนารวมตัวกันเพื่อไต่สวนพระเยซูเนื่องจากพระเยซูไม่ได้ปฏิเสธว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าเขาจึงนำตัวพระองค์ไปหาเจ้าเมืองปิลาตเพื่อให้เขาตัดสินประหารชีวิตพระเยซูปิลาตฟังการไต่สวนแล้วก็ไม่เห็นว่าพระเยซูทำผิดใดๆเขาอยากจะปล่อยตัวพระเยซูแต่ประชาชนกลับตะโกนว่าฆ่าเขาฆ่าเขาปิลาตจึงทำตามที่ประชาชนต้องการและตัดสินประหารชีวิตพระเยซูแม้พระองค์ไม่ได้มีความผิดเลยเขายังสั่งทหารให้ทรมานพระองค์ด้วยการโบยตีก่อนนำตัวไปประหารเมื่อถึงแดนประหารพวกทหารเอาตะปูตอกที่มือและเท้าของพระเยซูตรึงพระองค์กับไม้กางเขนแล้วตั้งขึ้นสูงขณะที่ถูกตรึงบนกางเขนพระเยซูตรัสว่าพระบิดาโปรดอภัยให้พวกเขาเพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดมัวเป็นเวลา3 ชั่วโมงในช่วงกลางวันแล้วพระเยซูก็ตรัสว่าสำเร็จแล้วก่อนหมดลมหายใจในเวลานั้นเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จนก้อนหินแยกออกจากกันและอุโมงค์ฝังศพก็เปิดออกคนจำนวนมากที่รักพระเจ้าที่ตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นจากความตายพวกเขาออกมาจากอุโมงค์และปรากฏตัวต่อหน้าคนทั้งหลายในเมืองโดยที่มีชีวิตอยู่ระหว่างนั้นสาวกของพระเยซูได้นำศพของพระองค์ลงมาและวางไว้ในอุโมงค์ฝังศพใหม่ซึ่งอยู่ใกล้เคียงพวกเขากลิ้งก้อนหินขนาดใหญ่มาปิดปากอุโมงค์ไว้3 วันหลังจากนั้นในตอนเช้าตรู่มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่เคยติดตามพระเยซูไปที่อุโมงค์เมื่อมาถึงก็เห็นว่าก้อนหินใหญ่ที่ปิดปากอุโมงค์ถูกกลิ้งออกพวกเธอรีบวิ่งเข้าไปข้างในแต่ไม่เจอศพของพระเยซูทันใดนั้นมีทูตสวรรค์2 องค์ปรากฏตัวและพูดว่าพวกเจ้ามาหาคนเป็นในหมู่คนตายทำไมเล่าพระเยซูเคยตรัสแล้วว่าพระองค์จะตายและจะฟื้นคืนสู่ชีวิตในวันที่3พวกเธอก็จำคำพูดนั้นได้และไปบอกสาวกคนอื่นๆถึงสิ่งที่เกิดขึ้นการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูมีความหมายอะไรสำหรับคุณ